บนโซเชียลแชร์ข้อความแนะนำให้ทดสอบหูของท่านว่าอายุเท่าไหร่ด้วยการลองฟังเสียงจากความถี่ตั้งแต่ความถี่ต่ำๆไปจนถึงความถี่ที่หูของคุณไม่ได้ยินว่าจุดนั้นมีความถี่เท่าไหร่ปกติถ้าหูอายุ30จะได้ยินความถี่สูงถึง 15,000 เฮิรตซ์หรือถ้าหูอายุ70จะได้ยินถึงแค่ 6,000 เฮิรตซ์แต่ถ้าไม่ได้ยินเลยท่านจงดีใจว่าท่านเป็นคนอายุยืนยาวมากชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาโสตศนาสิกคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์ครับคลิปทดสอบหูที่เขาแชร์มานี้ใช้ได้จริงไหมครับไม่จริงนะคะอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในงานวิจัยที่เอาเพียงบางส่วนมาเพราะว่าการได้ยินของคนเรามีทั้งเรื่องของการวัดตามความถี่และความดังงานวิจัยอันนี้เอาเรื่องของความถี่อย่างเดียวที่เขาบอกว่าถ้าหูอายุ30จะได้ยินความถี่สูงถึง 15,000 เฮิรตซ์นี่เป็นยังไงครับปกติเวลาเราเกิดมาเราจะมีจำนวนขนหูที่อยู่ในหูชั้นในที่เป็นลักษณะก้นหอยเซลล์ก้นหอยเหล่านี้ก็จะมีขนเซลล์รับเสียงถ้าเซลล์ที่อยู่ทางด้านล่างของตัวก้นหอยจะรับเสียงสูงสามารถที่จะรับเสียงสูงในความถี่ต่างๆแต่ว่าถ้าความถี่ที่สูงมากกว่าที่หูมนุษย์จะได้ยินเราจะไม่ได้ยินจะมีสัตว์บางประเภทที่สามารถที่จะรับคลื่นเสียงเหล่านั้นได้อย่างเช่นค้างคาวพวกนี้จะมีการรับเสียงที่ดีกว่ามนุษย์มากกว่า10,000 เฮิรตซ์ขึ้นไปและที่เขาบอกว่าถ้าไม่ได้ยินเลยจงดีใจว่าเป็นคนอายุยืนยาวมากล่ะครับถ้าเราตรวจการได้ยินในความถี่สูงแล้วเราไม่ได้ยินอันนี้ไม่สัมพันธ์กันเพราะว่าจริงๆถ้าเรายิ่งได้ยินเยอะๆแสดงว่าประสิทธิภาพขนหูเราดียังมีจำนวนเซลล์ที่เหลือเยอะในการรับฟังเสียงในทุกคลื่นความถี่ที่ผ่านมามีงานวิจัยที่วัดเรื่องการสูญเสียการได้ยินของแต่ละช่วงวัยไว้ไหมครับมีค่ะเพราะว่างานวิจัยก็จะสามารถที่จะวัดในเรื่องของประชากรว่าอายุมากขึ้นคุณมีการสูญเสียการได้ยินอยู่ที่เท่าไหร่เป็นลักษณะการคำนวณอุบัติการก็คือในแต่ละช่วงอายุมีการสูญเสียการได้ยินเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่โดยปกติเราพบว่าคนที่เข้าสู่ช่วงสูงวัยอย่างเช่นอายุ70 ปีการสูญเสียการได้ยินมากกว่า 35% เราจะมีห้องตรวจโดยปกติคุณหมอก็จะซักประวัติแล้วก็ตรวจช่องหูก่อนว่ามีเรื่องของขี้หูอุดตันหรือเปล่าหลังจากนั้นก็จะส่งเข้าห้องตรวจการได้ยินซึ่งห้องตรวจจะเป็นห้องที่เงียบเสียงภายนอกไม่สามารถเข้าไปรบกวนได้แล้วก็จะมีตัวเครื่องตรวจที่เราเรียกว่า audiometer ก็จะมีตัว insert phone ใส่เข้าไปในบริเวณช่องหูของคนไข้แล้วปล่อยสัญญาณเสียงแต่ละความถี่ตัวอย่างเช่นเราเช็คที่ 1,000 เฮิรตซ์เราจะวัดกันที่5 เดซิเบลคุณได้ยินไหมถ้าไม่ได้ยินก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็น10 เดซิเบลจนสัญญาณเสียงที่คนไข้ได้ยินอย่างเช่นว่าที่ความถี่ 1,000 เฮิรตซ์คนไข้ได้ยิน35 เดซิเบลนั่นหมายความว่าคนไข้เริ่มมีประสาทหูเสื่อมแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับไม่จริงค่ะการที่จะทำนายว่าคนไข้มีหูเสียหรือหูดีจะต้องได้รับการตรวจการได้ยินทั้งเรื่องของความถี่แล้วก็ความดังไม่ควรแชร์ต่อนะคะดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและสุขภาพจิตเป็นอีกวิธีที่จะช่วยให้เรามีการได้ยินอยู่กับเราไปนานๆนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชั่วก่อนแชร์ต้องรับผิดชอบสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์